สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดเผยเบื้องหลังของวิดีโอในช่องเซียนเป็ดว่าเขาตัดยังไงเรียงลำดับยังไงทำให้ตัวหนังสือเนี่ยขยับได้ยังไงและสอนการตัดต่อขั้นพื้นฐานในโปรแกรม Premiere Pro นะครับจะตัดต่อยังไงไปติดตามชมกันครับผมจะเริ่มจากเบสิกง่ายๆก่อนเลยก็คือเวลาเราตัดต่อเราก็จะมีคำว่าตัดและคำว่าต่อนะครับซึ่งคำว่าตัดเราก็ต้องใช้ตัว C ในแป้นพิมพ์คีย์ลัดนะครับหรือเลือกตรงใบมีดตรงนี้นี่คือคำว่าตัดนะครับเราก็จะตัดช่วงที่เราไม่ต้องการออกไปนี่หมายความว่าช่วงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงให้นะช่วงนี้คือช่วงที่เราไม่ต้องการนะครับพอเราตัดเสร็จปุ๊บเราก็ทำการลบด้วยการกดปุ่ม delete ในแป้นพิมพ์แล้วเราก็ต่อด้วยการคลิกขวา Ribbon Delete นี่คือเบสิกการตัดแล้วก็ต่อง่ายๆนะครับผมแนะนำว่าจำไม่กี่ปุ่มก็ได้สำหรับการตัดต่อขั้นพื้นฐานทีนี้เมื่อพอเรากดปุ่ม C ปุ๊บเห็นไหมครับว่ามันจะกลายเป็นไม้มีดโกนใช่ไหมแล้วถ้าเราคลิกอะไรไปมันก็จะเป็นการตัดไปซะหมดเลยแล้วเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นเมาส์เพื่อคลิกตัวนี้ยังไงเราก็กดที่ตรงนี้นะครับที่ไอคอนนี้ selection tool หรือเรากดปุ่มในแป้นพิมพ์ที่ปุ่ม V ก็จะกลายเป็นเมาส์เพื่อให้เราคลิกในสิ่งต่างๆนะครับอันดับต่อมาก็คือการเล่นวิดีโอเนี่ยเรากดสเปคบาร์เราก็เรียกราคาได้แพงนั่นเองนะครับช่องทางที่2นะครับที่เป็น passive income แล้วกดสเปคบาร์อีกครั้งเพื่อหยุดเล่นปุ่ม H ที่เป็นลูกมือมันคือเอาไว้จับเลื่อนจริงๆเราใช้ลูกกิ้งเลื่อนก็ได้ครับจับเลื่อนอย่างนี้ซูมเข้าซูมออกบางทีไทม์ไลน์เนี่ยเราต้องซูมเข้าซูมออกเพื่อมาดูเส้นเสียงว่าเส้นเสียงเนี่ยมันมีจังหวะไหนที่มันหายไปเพื่อเราจะได้ตัดลบแล้วก็กดปุ่ม alternate นะครับปุ่ม alternate หรือปุ่ม alt ที่อยู่ข้างๆ space bar เนี่ยก็จะมีซูมเข้ากับซูมออกแล้วผมจะพยายามขึ้นให้ดูนะว่าในคลิปเนี่ยผมใช้คีย์ลัดอะไรบ้างจะขึ้นให้ในวิดีโอนะครับสำหรับคนตัดตามจะได้ใช้งานง่ายขึ้นเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วในการตัดต่อนะครับเครื่องมือการตัดต่อง่ายๆก็จะมีประมาณนี้ครับอันดับแรกนะครับเวลาผมได้งานในการตัดต่อวิดีโอของพี่หนุ่มเซียนเป็ดพี่หนุ่มจะส่งมาใน Google Drive แล้วหลังจากใน Google Drive เสร็จปุ๊บผมก็จะดาวน์โหลดแล้วก็เอาเข้าโปรเจกต์ Premiere Pro เรียบร้อยตามปกติซึ่งการสร้างซีเควนซ์ของผมก็จะสร้างโดยการ Setting Sequence ผมจะประมาณนี้ครับผมจะใช้30 เฟรมเรทแล้วก็16:9หลังจากสร้างเสร็จปุ๊บอาจจะมีคลิปพี่หนุ่ม2 อันก็คือจะมีคลิปที่ถ่ายหน้าแล้วก็จะมีคลิปที่อัดจากโน้ตบุ๊กซึ่ง2คลิปเนี้ยต้องเปิดไมค์ทั้ง2คลิปนะครับไม่งั้นเนี่ยจะซิงค์ลำบากมากอันดับแรกที่ผมได้มาผมต้องมาซิงค์ก่อนโดยการที่รวมทั้ง2คลิปแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ Create Multiple Camera Source Sequence นะครับตั้งค่าประมาณนี้เลยแล้วผมก็กดโอเคไปหลังจากซิงค์เรียบร้อยผมจะได้เป็นวิดีโอตัวนี้คือวิดีโอที่จะมีรวมทั้งกล้องที่ถ่ายหน้าแล้วก็วิดีโอที่เป็นการถ่ายหน้าจอนะครับผมก็คลิกขวาแล้วก็กด New Sequence from Clip นะครับซึ่งจะได้เป็นคลิปนี้มาผมก็ Copy แล้วก็ไปวางใน Sequence แรกผมซูมเข้าไปก่อนครับจะสังเกตว่ามันจะมีแค่หน้าพี่หนุ่มขึ้นอย่างเดียวนะครับตัวกล้องจะยังไม่ขึ้นเราต้องมาที่ตัวนี้ครับ Toggle Multiple Camera View นะครับกดนี่ก็จะขึ้นมาเป็น2 อันวิธีการตัดยังไงครับในกรณีที่ผมจะยกตัวอย่างนะในกรณีที่พี่หนุ่มพูดถึงหน้าจอนะครับอย่างกรณีนี้พี่หนุ่มพูดว่าเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้นะครับเอามาเป็นรายได้นะครับผมก็จะเนี่ยครับอย่างตัดก่อนนะครับช่วงหนึ่งแล้วคลิกแล้วก็กดเปลี่ยนกล้องปัจจุบันเนี่ยจะประมาณนี้นะครับซึ่งหลังจากได้ฟุตเทจเรารวมฟุตเทจแล้วอันดับแรกก็คือผมจะมานั่งคัดชนครับคัดชนคืออะไรคัดชนคือการที่ตัดแค่ช่วงเวลาหรือส่วนของคลิปที่มันไม่จำเป็นออกไปอย่างเช่นอันนี้คือส่วนแรกส่วนด้านหน้าเนี่ยที่ไม่มีการพูดเป็นแค่การเซตเตรียมกล้องเฉยๆผมก็จะตัดออกผมจะตัดพอสังเขปให้ดูนะครับคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้นะครับเวลาผมจะตัดไม่ละเอียดมากนะครับเพราะว่าผมจะตัดคร่าวๆว่า
คลิปจะเป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะใช้ฟุตเทจประมาณนี้นะเราต้องตัดสลับกล้องอย่างแรกคือเพื่อเราจะได้รู้ว่าตัววิดีโอมันกี่นาทีอย่างอันนี้อัดมา18นาทีนะครับจริงๆเราตัดมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ15หรือ13นาทีก็ได้เดี๋ยวดูอีกทีตอนตัดเสร็จนะครับหลังจากเราตัดเสร็จเรียบร้อยอันนี้คิดซะว่าผมคัดชนเสร็จเรียบร้อยนะอย่างที่2ก็คือการแต่งสีวิดีโอครับจริงๆแต่งสีวิดีโอแทบจะไม่มีถูกไม่มีผิดแต่งยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่ามันโอเคอย่างในวิดีโอปกติของพี่หนุ่มอัดมามันจะออกโทนเหลืองใช่ไหมครับผมก็จะเลือกที่จะแต่งสีวิดีโอประมาณหนึ่งนะครับไม่ได้แต่งเยอะมากแต่งโดยการที่ผมเข้ามาที่รูปกระดาษตรงนี้ครับ New Item Adjustment Layer นะครับแล้วกดโอเคเหตุผลที่ใช้ตัว adjustment layer เพราะว่าผมจะไม่แต่งลงไปในฟุตเทจตรงๆเลยถ้าเราแต่งตัวเนี้ยถ้ามันผิดเราสามารถลบทิ้งแล้วก็แต่งใหม่ได้หรือสามารถปิดตาเพื่อดูสีจริงๆว่าสีเป็นยังไงแต่งเป็นยังไงซึ่งเรากดมาที่ adjustment layer นะครับเวลาแต่งสีกดไปที่ color มันก็จะมีให้แต่งเราก็สามารถปรับได้ว่าเราจะให้เหลืองมากเหลืองน้อยผมต้องการให้มันเหลืองน้อยลงแต่ไม่ต้องออกเขียวขนาดนั้นนะครับตัวนี้เอาเป็น0ก็ได้ไม่แต่งสวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาสว่างขึ้นประมาณนี้เห็นไหมครับว่ามันจะหายเหลืองละเราเปรียบเทียบดูนะครับสีนี่คือก่อนแต่งนี่คือหลังแต่งเห็นไหมครับว่ามันจะเหลืองน้อยลงซึ่งพอเราแต่งเสร็จเนี่ยเราสามารถเซฟพรีเซตไว้ได้นะครับไปใช้กับวิดีโออื่นได้ด้วยการคลิกขวาตรงนี้แล้วก็ Export คิวนะครับแล้วก็เลือกที่เซฟเลยว่าเราอยากเซฟตรงไหนอะไรยังไงนะครับแค่นี้ครับนี่ก็จบไปแล้วกับการแต่งสีวิดีโอนะครับหลังจากผมแต่งสีวิดีโอเสร็จแล้วผมก็จะใส่คำพูดที่จะเด้งขึ้นมาสวัสดีครับวิดีโอนี้ผมอันดับแรกผมก็จะฟังก่อนนะครับว่ามีจังหวะไหนที่น่าใส่บ้างสวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ5แหล่ง Passive Income ที่สร้างรายได้ให้ผมเนี่ย6หลักต่อเดือนนะครับอย่างของพี่หนุ่มที่บอกว่า5แหล่ง Passive Income ที่สร้างรายได้ให้ผมเนี่ย6หลักต่อเดือนนะครับ5แหล่ง Passive Income ที่สร้างรายได้ให้ผม6หลักต่อเดือนผมจะรู้สึกว่าคำว่า5แหล่ง Passive Income แล้วก็6หลักต่อเดือนเนี่ยเป็นคำที่ต้องเน้นทั้ง2คำเลยผมก็จะเลือก5แหล่ง Passive Income ที่5แหล่ง Passive Income นะครับในมุมมองผมนะการตัดต่อเหมือนศิลปะนะครับไม่มีถูกไม่มีผิดมีแค่ชอบกับไม่ชอบแค่นั้นเองอย่างของผมจะเลือกที่ตัวคลิปตรงนี้ที่จะพูดว่า5แหล่ง Passive Income 5แหล่ง Passive Income นะครับผมก็จะปรับวิดีโอก่อนให้มันซูมเข้าเพื่อจะได้รู้สึกว่าเราเน้นข้อความนี้ผมก็มาที่ motion แล้วก็กดปักหมุด2อันนี้ทุกครั้งที่เราเลื่อนจะเรียกว่า1เฟรมนะครับโดยการกดลูกศรด้านขวา1ครั้งก็คือ1เฟรม2เฟรม3เฟรม4เฟรมประมาณนี้ผมจะเลือกให้มันซูมเข้าผมก็เลือกสัก110สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ5แหล่ง Passive Income มันก็จะมีจังหวะซูมเข้าผมได้ตัววิดีโอแล้วเหลือคำพูดนะครับผมก็กดตัว T มันก็จะมาเป็นตัวหนังสือให้ใส่5แหล่ง Passive Income หลังจากผมใส่ตัวหนังสือแล้วเรามาที่ปรับแต่งตัวหนังสือกันกดที่ไทม์ไลน์ตัวหนังสือนะครับที่เรียงไว้แล้วก็มาที่ผมย้ายไปโหมดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับเมื่อกี้เป็นโหมดแต่งสีลืมกดย้ายมาใหม่แล้วก็กดที่กราฟิกตรงนี้มันก็จะมีตัวหนังสือเราขึ้นมาให้ edit นะครับแล้วก็กดไปอีกรอบก็จะมีการเลือกฟอนต์เลือกสไตล์อย่างปกติผมจะใช้ฟอนต์ที่พี่หนุ่มดึงลิขสิทธิ์ไว้ตั้งแต่แรกๆเลยก็คือฟอนต์ FC Space นะครับแนะนำว่าให้ใช้ฟอนต์ที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับเพราะว่าฟอนต์พวกเนี้ยมันมีลิขสิทธิ์หมดครับหรือฟอนต์สวยๆฟรีๆใน Google ก็มีให้โหลดกันเยอะนะครับลองไปหาดูนะครับอย่างอันนี้ FC Space ผมก็เลือกเป็นตัวหนาผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันห่างกันมากเลยนะผมก็จะกดให้มันกึ่งกลางก่อนแล้วกดตรงนี้เพื่อให้มันใกล้กันถ้าคนที่ติดตามช่องเซียนเป็ดอยู่แล้วจะเห็นว่าตัวหนังสือจะมีขอบดำๆใช่ไหมครับผมก็มาที่สโต๊กแล้วกดติ๊กใส่สีดำแล้วผมก็เลือกเส้นสโต๊กประมาณ10สวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตคุ้นไหมครับเริ่มคุ้นละผมก็จะเลือกที่ Shadow จะลากอันเนี้ยให้เต็ม 100% เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ให้เต็มแล้วก็เปลี่ยน Shadow เป็นสีเทาเห็นไหมครับเราจะได้ฟอนต์ที่คุ้นตากันแล้วนอกนั้นก็จะอยู่ที่การจัดเรียงเลยครับว่าเราจะจัดเรียงยังไงให้มันน่าสนใจแต่งสียังไงอย่างสมมุติสีของคลิปพี่หนุ่ม
ตัวหนังสือผมจะใช้อยู่3สีนี้ Passive ประมาณนี้แล้วกดเลข5ผมอยากให้เลข5มันใหญ่ขึ้นผมก็เพิ่มข้อความแยกออกมาแล้วผมก็ขยายเลข5จะประมาณนี้5แหล่ง Passive Income 5 แหล่ง Passive Income ที่หลังจากเราได้ตัวหนังสือเรามาที่ใส่เอฟเฟกต์ครับผมก็เอฟเฟกต์เนี่ยผมจะมีเซฟไว้อยู่แล้วคือแต่ละช่องแต่ละคลิปที่ผมตัดถ้าเป็นงานประจำที่เขาส่งมาเรื่อยๆเนี่ยผมจะมีเอฟเฟกต์ที่ใช้บ่อยๆกับยูทูบเบอร์คนนั้นๆอยู่อย่างของพี่หนุ่มผมจะใช้ตัวเอฟเฟกต์พวกนี้ครับซึ่งหาโหลดได้ตาม YouTube ทั่วไปเลยอย่างของผมที่มีเนี่ยก็จะเป็นเอฟเฟกต์ผสมกันนะครับเพราะว่าหยิบมาจากหลายที่แบบเขาแจกฟรีบ้างแล้วก็มาผสมปนเปกันไปสร้างเอฟเฟกต์ให้มันใช้งานง่ายที่สุดนะครับสำหรับแล้วแต่จังหวะที่ใช้งานผมก็จะแยกว่าเป็นมุกตลกก็จะเป็นโฟลเดอร์นี้ถ้าเป็นพูดอะไรถึงสิ่งดีๆน่ายินดีก็จะเลือกอันนี้นะครับที่ผมเซฟว่า good อันนี้ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับแล้วแต่ว่าคุณจะไปตั้งยังไงก็ได้ผมก็เลือกไปที่ text นะครับคือข้อความแล้วก็ใส่ตัวนี้เดทนะครับ5 แหล่ง Passive Income ตัวนี้จะเป็นเสียงเด้งข้อความที่ทำให้รู้สึกว่าเหมือนตัวข้อความเนี่ย Passive Income ไม่ค่อยกระแทกกระทันเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นกระแทกกระทันผมจะใช้แบบเวลาเน้นมากๆอย่างเช่นที่สร้างรายได้ให้ผมเนี่ย6 หลักต่อเดือนอย่างตัวนี้6 หลักต่อเดือนนะครับผมให้มันเด้งก่อนสวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะผมเนี่ย6 หลักต่อเดือนอย่างคำว่าต่อเดือนอาจจะไม่สำคัญมากก็แยกไว้6 หลักต่อเดือนแล้วแต่ว่าจะตั้งยังไงนะครับอันนี้ผมตั้งคร่าวๆไว้ก่อนอย่างได้ตัวข้อความ6 หลักต่อเดือนนี้มาปุ๊บผมอยากให้รู้สึกว่ากระแทกกระทันหน่อยผมก็จะใช้เอฟเฟกต์ที่มันดุขึ้นมานิดนึง6 หลักต่อเดือนนะครับมันก็จะดูเหมือนฟาดพวก6 หลักอะไรอย่างนี้6 หลักต่อเดือนนะครับเรื่องข้อความเรื่องเอฟเฟกต์ผ่านไปนะครับมาถึงเรื่องการใส่โมชั่นใส่การขยับให้ข้อความเราก็5 แหล่ง Passive Income การใส่ให้มันขยับเนี่ยจะทำได้หลายวิธีนะครับถ้าในกรณีที่เพิ่งเริ่มต้นเลยผมจะแสดงวิธีให้ดูนะครับสมมุติผมอยากให้ข้อความตัวเนี้ยเด้งขึ้นมาจากด้านล่างทั้งหมดเนี่ยเด้งขึ้นมาจากด้านล่างผมก็จะเลือกตั้งค่า motion นะครับแล้วก็ตัวนี้คืออะไรตัวนี้ก็คือจุดที่ผมปักหมุดมันไว้นะครับคือจุดตรงนี้คือผมปัก keyframe ไว้ว่าณจังหวะเนี้ยมันต้องมาอยู่ตรงนี้ละเพราะฉะนั้นผมย้อนกลับไปว่าตอนเริ่มต้นมันต้องลงมาด้านล่างก่อนประมาณนี้พอข้อความมันถึงมันก็จะเป็นอย่างนี้ตอนนี้ผมจะมาอัปเดตเห็นไหมครับมันก็จะลอยขึ้นมาแต่เราจะรู้สึกว่าข้อความมันลอยขึ้นมาเฉยๆมันดูนิ่งไปผมก็อาจจะให้มันลอยขึ้นมาด้านบนสูงกว่าที่ผมจะเอาไว้แล้วผมก็ให้มันเหยียบลงมาให้มันเท่าที่ผมเอาไว้นะครับแล้วผมก็กดจุด2ตรงนี้มันจะมาเป็นเส้นไทม์ไลน์อย่างนี้นะครับผมก็จะมาปรับมันนะครับโดยการกดที่ตัวเพชรเห็นไหมครับมันจะมีจุดตรงนี้เราสามารถทำให้มันโค้งมนงออะไรก็ได้เพื่อเราจะได้รู้สึกว่าตัวข้อความเนี่ยมันมีโมชั่นผมจะมาอัปเดตอย่างอันนี้มันเร็วไปผมก็ขยายออกคือยิ่งขยายออกตัวการขยับมันจะยิ่งช้าลงนะครับผมจะมาอัปเดตนะครับขยายอีกผมจะมาอัปเดตนะครับเห็นไหมครับมันจะเริ่มผมจะมาอัปเดตผมจะมาอัปเดตนะครับนวลตาขึ้นแล้วผมจะมาอัปเดตซึ่งมันก็มีหลายวิธีนะครับเราอาจจะใส่ motion blur เพื่อให้การขยับเนี่ยมันมีความเบลอมากขึ้นแต่วิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วก็ไปใช้ได้ง่ายที่สุดละผมก็ประกอบกับเอฟเฟกต์ที่ผมใส่ไปมันก็จะมาอัปเดตนะครับ5 แหล่ง Passive Income ที่5 แหล่ง Passive Income เห็นไหมครับมันก็จะรู้สึกว่าข้อความมันมีอะไรขยับมากขึ้นหลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับในการใส่เอฟเฟกต์หลังจากนั้นผมก็จะนั่งใส่เอฟเฟกต์เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบคลิปขั้นตอนต่อมานะครับผมก็จะใส่ดนตรีก็คือหาโหลดจาก YouTube โหลดจากเว็บโหลดเพลงฟรีต่างๆนะครับซึ่งดนตรีที่ผมใช้กับคลิปพี่หนุ่มเนี่ยก็จะมีนี่ครับจริงๆพวกนี้คือดนตรีที่ผมเซฟไว้นานละจะมีพวกดนตรีฟรีบ้างจาก YouTube นะครับผมจะไปนั่งฟังบ่อยๆว่าเฮ้ยสัปดาห์นี้เดือนนี้มันมีดนตรีไหนใหม่น่าสนใจนะครับก็จะมาใส่อย่างสมมติคลิปพวกเนี้ยผมตัดเสร็จแล้วนะผมเอาดนตรีใส่สักตัวหนึ่งของตัวนี้ก็ได้ใส่มั่วๆไปก่อนสวัสดีครับวิดีโอนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับ5 แหล่ง Passive Income ที่สร้างรายได้
อย่างจังหวะเมื่อกี้ที่ซูมเข้าอัปเดตนะครับ5แหล่ง Passive Income ที่สร้างรายได้ให้ผมเนี่ย6หลักต่อเดือนนะครับว่าในปี 2020 หลายคนเนี่ยอาจจะปล่อยไว้ก็ได้นะครับแต่ผมตัดออกมันอาจจะดูเน้นมากกว่าแต่ถ้าอย่างข้อความนี้ครับ5แหล่ง Passive มันเฉยๆนิ่มๆไปอย่างเงี้ยผมก็จะไม่ตัดออกแต่ถ้าข้อความฟาดแบบตัวนี้ผมก็จะตัดปกติออกช่วงหนึ่งสร้างรายได้ให้ผมเนี่ย6หลักต่อเดือนนะครับว่าในปี 2020 มันก็จะรู้สึกว่ามีการขยับมีอะไรมากขึ้นอย่างนี้นะครับหลังจากใส่ดนตรีเสร็จปุ๊บผมก็จะนั่งวางอย่างเงี้ยทั้งคลิปนะครับเรื่อยๆจนเสร็จเดี๋ยวตัดภาพไปตอนทำเสร็จกันเลยนะครับหลังจากใส่ดนตรีเสร็จละใส่อินโทรที่มีไว้เรียบร้อยใส่เอาโทรเรียบร้อยคืออย่างคลิปเนี้ยผมจะแบ่งเป็นสีๆเพราะว่าบางทีเราไม่สามารถโซโล่งานทั้งหมดเนี่ยภายในรอบเดียวเสร็จได้ผมก็จะแบ่งว่าสีเขียวคือตอนนี้นะสีฟ้าคือตอนนี้สีชมพูคือตอนนี้แบ่งเป็นชิ้นๆไว้เหมือนหัวเรื่องแต่ละหัวเรื่องนะครับแล้วผมก็มาใส่เพลงอินโทรแล้วก็เพลงกลางเรื่องนะครับแล้วก็เพลงเอาโทรแล้วก็สับตัวเพลงอย่างอันเนี้ยที่เห็นเป็นเส้นๆเนี่ยก็คือเป็นการคัดชนก่อนแล้วผมก็ใส่ข้อความซูเปอร์เด้งไว้เยอะประมาณนี้เลยแหละอย่างคลิปนี้ตอนต้นนะครับเหมือนรู้สึกว่าจะประมาณ 17-18 นาทีพอตัดเสร็จปุ๊บมันจะเหลือ14นาที4นาทีที่หายไปก็คือ4นาทีที่ไม่ได้ใช้นะครับดนตรีก็ผมก็จะตัดเนี่ยเห็นไหมบางช่วงที่มันหายไปอย่างเงี้ยผมก็จะตัดออกเพื่อจังหวะพูดเนี่ยก็คือ AdSense นะครับ Google AdSense นั่นเองนะครับอย่างบล็อกนี้นะครับพอเราตัดเสร็จแล้วดนตรีใส่เรียบร้อยตัดเสร็จข้อความเช็คเรียบร้อยแล้วว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับอันดับต่อมาก็คือเสียงครับเสียงเนี่ยเป็นหัวใจหลักของยูทูบเบอร์เลยแหละครับคือบางทีภาพดูไม่รู้เรื่องแต่เสียงฟังรู้เรื่องเนี่ยยังดีกว่าเสียงฟังไม่รู้เรื่องแต่ภาพดูรู้เรื่องอีกนะครับอย่างเสียงผมกด Audio เสร็จปุ๊บมาที่ Audio Tab Mixer นะครับตัวนี้ก็คือการปรับเสียงผมจะปรับให้สวัสดีครับวิดีโอเสียงพูดของพี่หนุ่มไม่เกินสีแดงนะครับสวัสดีครับเพราะว่าถ้ามันเกินสีแดงเนี่ยมันอาจจะดังมากๆนะครับเดทนะครับ5แหล่ง Passive ผมจะลองเพิ่มให้ดู Income ที่สร้างรายได้เห็นไหมครับมันจะดังขึ้นละเกินไปมันจะแบ่งนะครับ Audio เนี่ยมันจะแบ่งเป็น Audio 1 Audio 2 3 4 5แบ่งตามไหนครับตามตรงนี้ครับจะสังเกตว่าไทม์ไลน์ของงานเราเนี่ยมันจะมี V1 2 3 4 6 7 8ตัวนี้ที่ตัดแล้วก็มี Audio เสียงเนี่ยจะอยู่ในโซนด้านล่างหมดเลยครับจะอยู่ในโซนนี้หมดเลย A1 ของผมเป็นอะไร A1 ของผมคือเสียงหลักของวิดีโอนะครับเสียงพี่หนุ่มพูดผมก็จะปรับค่าประมาณนี้ให้มันรู้สึกว่าเสียงพี่หนุ่มไม่ดังเกินไป A2 A3 คืออะไร A2 A3 ผมคือเอฟเฟกต์ที่ผมใส่ซึ่งเอฟเฟกต์เนี่ยหลังจากได้ฟีดแบ็กจากคุณผู้ชมหลายๆคนที่ในช่วงแรกๆที่ว่าเสียงเอฟเฟกต์ดังผมก็จะมาปรับตรงนี้ให้มันเป็น-8ให้มันเบากว่าปกติลงอย่างนี้ส่วนเพลงเนี่ยแล้วแต่ช่วงเลยครับบางเพลงดังไม่เท่ากันผมก็จะมาปรับให้พยายามฟังและลื่นหูที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเพลงมันดังมากๆแล้วอัพลง YouTube ไปบางคนฟังไม่รู้เรื่องก็จะกดออกเลยผมก็เลยพยายามทำให้เพลงเป็นเพลงคอเบาๆไปเรื่อยๆเพื่อจะได้ฟังคลิปเพลินๆมากกว่านะครับผมจะมาอัปเดตนะครับ5แหล่งซึ่งบางคนก็อาจจะมีเทคนิคของตัวเองเหมือนกันนะครับหลังจากตัดตัวนี้เสร็จเรียบร้อยปรับเสียงเรียบร้อยรีเช็คอีกรอบหนึ่งเรียบร้อยนะครับผมก็จะกด Enter เพื่อ Renderเอฟเฟกต์ต่างๆที่ผมใส่ลงไปสวัสดีครับหลังจาก Enter เสร็จปุ๊บผมก็จะทำการ Export ไฟล์งานไปที่ไฟล์นะครับแล้วก็เลือก Export Media เหมือนเดิมครับอย่างคลิปของพี่หนุ่มผมจะใช้ High Quality 1/80 HD นะครับพอเรากดเลือกปุ๊บผมก็กด Use Maximum Render นะครับเช็คอะไรให้เรียบร้อยนะว่าไฟล์เซฟที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็กด Export เรียบร้อยครับงานจะประมาณนี้ซึ่งถ้าจริงๆงานใช้เวลาแล้วแต่คนที่จะตัดเลยครับอย่างของผมคลิปหนึ่งเนี่ยผมจะใช้เวลาประมาณ1วันในการตัด1วันของผมก็คือตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนเกือบ 2 ทุ่มในบางงานนะครับบางงานที่มันนานๆอะไรอย่างนี้ซึ่งบางคนก็อาจจะมีเวลาการตัดที่แตกต่างกันบางคนอาจจะตัดแค่ 4-5 ชั่วโมงนะครับหรือบางคนก็อาจจะตัดนานกว่านั้นหลังจาก Export เสร็จก็ไปอัพลง YouTube ผมก็จะอัพลง Google Drive แล้วก็ส่งให้พี่หนุ่มว่า
พี่ครับงานเสร็จแล้วนะครับพี่เขาก็จะโหลดอัพลง YouTube ประมาณนี้ครับคร่าวๆเบื้องหลังการตัดต่อวิดีโอของยูทูบเบอร์จริงๆยูทูบเบอร์แต่ละคนหรืออีดิเตอร์ที่เป็นคนตัดต่อแต่ละคนเนี่ยจะมีการตัดที่แตกต่างกันอย่างมากบางคนก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมแบบผมบางคนก็ใช้โปรแกรมแบบผมบางคนก็ใช้วิธีแบบผมบางคนก็ไม่ได้ใช้วิธีแบบผมทุกคนมีวิธีถนัดของตัวเองครับซึ่งผมก็ยังต้องเรียนรู้อีกมากในการตัดให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จบลงไปแล้วนะครับวิธีการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้นด้วย Premiere Pro ซึ่งผมคิดว่าใครดูคลิปนี้ไปน่าจะตัดได้พื้นฐานประมาณนึงนะครับและนี่ก็คือการตัดต่อคร่าวๆของผมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเซียนเป็ดแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอาจจะมีอะไรดีๆมาฝาก